ต้มจืดอีกแล้วนะฮะก็ทุบๆชีนะครับใส่ไปเลยเมนูซดคล่องคอนะครับง่ายๆมาใส่ปีกไก่ลงไปเลยใส่ลงไปถ้าแต่น้ำยังไม่เดือดก็ได้นะครับพวกน้ำซุปนี่มันจะยิ่งหวานขึ้นนะครับผมใส่ลงไปเลยไก่ไม่ได้บินแล้วแค่ใส่พื้นฐานนิดนึงเกลือแล้วเดี๋ยวพอมันเดือดนะครับเราก็เปลี่ยนเป็นไฟอ่อนนะมันจะได้ใสๆแกงจืดวันนี้มีเห็ดหอมแห้งนะครับเหลือก็ใส่ลงไปต้มได้เลยจะได้หอมๆเนาะไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้แล้วแต่นี่ครับเดือดแล้วเราก็ปรับเป็นไฟอ่อนแล้วก็ช้อนฟองนะครับน้ำจะได้ใสๆนะครับผมฟองอยู่ตรงนี้ตักลงไปครับผมเร่งไฟขึ้นมาหน่อยเพราะว่าเราจะใส่กระหล่ำแบบนี้นะฮะใส่ในหั่นเป็นใจๆอย่างนี้นะครับใส่ไปเลยเนี่ยไปเลยโอ้รับรองหวานโคตรหั่นไอ้ผักโรยมาแล้วต้นหอมหั่นเป็นปล้องๆนี่ไงผักชีครับปรุงง่ายๆเลยครับซีอิ๊วขาวครับไม่ต้องใส่เยอะฮะเดี๋ยวน้ำซุปดำนะครับผมวุ้นเส้นแช่น้ำนะครับผมเดี๋ยวไปเอาน้ำออกก่อนนะครับนิ่มแล้วตัดซะหน่อยนะครับผมเพื่อความกินง่ายนะครับวุ้นเส้นครับใส่ไปเลยครับกดๆมันลงไปครับผมเรียบร้อยครับพอกลับมาเดือดอีกทีนะครับก็ต้นหอมใส่ได้ผักชีแค่นี้แหละคนสองทีให้ต้นหอมผักชีสุกปิดไฟเลยนะปากเลยเอาเห็ดซะหน่อยชกตีนเอ้ยไม่ใช่ตีนเลยนะปีกไก่ซะหน่อยเฮ้ยกระเทียมเจียวครับฟังฉายนะครับมาแล้วก็พริกไทยครับเรียบร้อยครับผมนี่ครับแกงจืดวุ้นเส้นกะหล่ำพริกไก่นะครับผม